กลับมาติดตามข่าวต่อกันในช่วงนี้นะคะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสําคัญนะคะวันที่4พฤษภาคมวันชัตรมงคลเพราะฉะนั้นก็มีงานพิเศษเกิดขึ้นโดยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีการโพสต์ผ่านเพจ Facebook แล้วก็ X กนะคะกับการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในงานสมโมสรจันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันฉัตรมงคล4พฤษภาคม2567ค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะได้โพสต์ข้อความบนเพจ Facebook และก็ X ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในงานสมสรสสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันฉัตรมงคล4พฤษภาคม2567ความว่าขอเดชะฝ่า,าละอ,องธุลีพระบาทปกกล้าปกกระหมอ่อมข้าพระพุทธเจ้านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในานามของคณะรัฐมนตรีคู่สมรสคณะทูตานุทูตข้าราชการและประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า มีความปิติสมนัตเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสอันเป็นสุภามงคลสมัยวันฉัตรมงคลที่เวียนมาบรรจบครบรอบในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในมหาสมาคมนี้ทราบซึ้งประจักษ์แก่ใจดียิ่งว่านับแต่ใต้ฝ่าละอ,องธุลีพระบาทเสด็จถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งมหาจัก,กรีบรมราชวงศ์ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานัประการเพื่อประสิทธิ์ประสาทความวัฒนาภัยบูนแก่ชาติบ้านเมืองด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของอาณาประชาราชให้บังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขทรงพระกรุณาพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากของผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ทั่วประเทศก,ก่อกำเนิดโครงการจิตอาสาที่หลอมรวมจิตใจของประชาชนให้เป็นหนึ่งเดียวกันในการร่วมทำความดีเพื่อสังคม พระมหากรุณาที่คุณอัญหาที่สุดไม่ได้ประจักษ์ชัดแจ้งแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าและจักเทิดทุนไว้เหนือเสียงเกล้าตลอดไปในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขออัญเชิญพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิทธพรชัยทรงพระ,กะเกษมสำราญพระบารมีเก,กลดไกรแผ่ภัยสารไปทั่วทุกทิ่านุทิศสถิตเสถียรในไอศูนย์สิริราชสมบัติเป็นมิ่งขวาญปกเกล้าเหล่าพระสบก,กนิกรตราบจิรัติติการเทินในโอกาสนี้ค่ะพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำผู้มีเกียรติที่มาในงานสมูสรันิบาตแห่งนี้ ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝาละอ,องทุลีพระบาทเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสืบไปด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ